ด้วยนะวันนี้จะพาไปเที่ยวหลังมอค่ะจะพาไปกินอาหารญี่ปุ่นชื่อร้านราเมนยะเชียงใหม่ค่ะร้านนี้ก็เปิดมานานแล้วนะคะแล้วก็เมนูเด่นของเขาก็เป็นโซบะเย็นปลาแซลมอนย่างเกลือเทริแล้วก็จะมีราเมนนารูโตะตอนนี้เราถึงร้านราเมนยะที่เชียงใหม่แล้วนะคะข้างมอชอเองค่ะเป็นร้านสไตล์ญี่ปุ่นอีกร้านหนึ่งค่ะอยากแนะนำค่ะว่าซุปเขาอร่อยนี่คือเมนูที่สั่งเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ากินอะไรบ้างเมนูนี้คือโซบะเย็นอีกหนึ่งเมนูปลาแซลมอนย่างเทริถ้าเป็นข้าวปลาแซลมอนย่างเกลือนะคะเซตนี้อยู่ที่89 บาทค่ะส่วนเซตนี้ถ้าเป็นธรรมดาโซบะเย็นนะคะ19 บาทแต่ว่าอันนี้เพิ่มมาอีกก้อนหนึ่งค่ะก็จะบวกมาอีก15 บาทนะคะลุยเลยดีกว่าค่ะพักยกไปกินข้าวปลาแซลมอนก่อนกลมกล่อมคือปลาแซลมอนนะคะก็ยังมีความเป็นมีก้างอยู่นะคะก็กินก็ต้องระวังด้วยนะคะอันนี้คืออะไรเขาเรียกว่าไก่ที่ซอสอร่อยปลาเรียบที่นี่มีแต่ของอร่อยนะคะไม่ใช่แค่2 อย่างนี้นะที่อร่อยอีกตั้งหลายอย่างที่อร่อยและต้องมาชิมวันนี้โดนค่าเสียหายไปที่173 บาทค่ะที่ร้านราเมนยะเชียงใหม่หลังมอชอนี่เองอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ด้วยนะคะแอสซิดอาริเชียค่ะ